ชี่ฟินฟินสกุชชี่ที่แข็งที่สุดนี่ให้เพื่อนๆดูหน้ามัน ไม่ใช่เอฟเฟกต์ต่อไปอันนี้ก็ไม่ค่อยฟินนะเนี่ยก็ขึ้นเร็วอะฟินเห็นสกุชชี่แตงโมหายไม่รู้โอ้ยมันหล่นเปล่าสกุชชี่แตงโมไม่ใช่สิเอาใส่หินนั่งทับมาเลยนะเอาไปนี่ขอต่อยอันนี้อีกครั้งปิดไปเอาอย่าเพิ่งปิดอีกเอาไปเก็บเองด้วย